สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าจากอดีตพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความกล้าหาญการหักเหลี่ยมเฉือนคมและตำนานที่ถูกเล่าขานมานับพันปีใช่แล้วครับเรากำลังจะพูดถึงยุคสามก๊กครับคุณผู้ฟังครับถ้าใครเคยได้ยินชื่อโจโฉเล่าปีซุนกวนขงเบ้งกวนอูเตียวหุยหรือเคยได้ยินคำว่าสามก๊กมาบ้างแล้วล่ะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับหัวใจของยุคสมัยนั้นอย่างลึกซึ้งมันคือยุคที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็นเสียงวีรบุรุษพังงาดขึ้นจากทุกทิศทางและทุกการตัดสินใจหมายถึงความเป็นความตายของบ้านเมืองถ้าพร้อมแล้วเอาล่ะครับมาเริ่มการเดินทางสู่ยุคที่เต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและกลยุทธ์อันแยบยลกันเลยดีกว่าจากเท่าฐานของฮั่นจุดเริ่มต้นแห่งความโกลาหลคุณผู้ฟังยังจำกันได้ไหมครับว่าในตอนที่แล้วเราจบลงที่การล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกราชวงศ์ที่เคยยิ่งใหญ่ยาวนานกว่า400ปีกลับต้องพังทลายลงด้วยปัญหาภายในที่กัดกินมานานไม่ว่าจะเป็นการช่อชนของเหล่าขันทีการแทรกแซงอำนาจของพระญาติฝ่ายในและความอ่อนแอของเหล่าจักรพรรดิผู้ทรงพระเยาว์ปัญหาเหล่านี้บ่มเพาะความไม่พอใจของประชาชนจนปะทุขึ้นเป็นกบฏโจรโพกผ้าเหลืองในปีค.ศ. 184แม้ว่ากบฏโจรโพกผ้าเหลืองจะถูกปราบปรามลงได้ในที่สุดแต่การปราบปรามครั้งนี้กลับเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงครับเพราะอะไรน่ะครับก็เพราะราชสำนักฮั่นอ่อนแอเกินกว่าจะปราบปรามกบฏได้ด้วยตัวเองจึงต้องขอความช่วยเหลือจากบรรดาขุนศึกทั่วประเทศที่ต่างก็มีกองกำลังเป็นของตัวเองขุนศึกเหล่านี้อาสารวมกำลังกันมาปราบกบฏและเมื่อกบฏถูกปราบปรามแล้วอำนาจของพวกเขาก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นลองคิดดูสิครับว่าเมื่อขุนศึกแต่ละคนมีกองกำลังเป็นของตัวเองมีดินแดนภายใต้อำนาจและเห็นว่าราชสำนักอ่อนแอพวกเขาจะทำอะไรต่อไปใช่แล้วครับพวกเขาต่างก็เริ่มช่วงชิงอำนาจกันเองแผ่นดินจีนที่เคยเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ราชวงศ์ฮั่นก็แตกออกเป็นเสี่ยงกลายเป็นสมรภูมิรบที่ไร้จุดสิ้นสุดในยุคแห่งความโกลาหลนี้มีขุนศึกมากมายที่พังงาดขึ้นมาแต่มี3บุคคลสำคัญที่จะกลายมาเป็นหัวใจของเรื่องราวสามก๊กครับนั่นคือโจโฉผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษในยามสงบขุนศึกผู้โหดเหี้ยมในยามวุ่นวาย 2. เล่าปีผู้ที่อ้างว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นโดยตรงผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและความชอบธรรมและ 3. ซุนกวนผู้ปกครองดินแดนทางใต้ผู้มีวิสัยทัศน์และสามารถสร้างอาณาจักรที่มั่นคงนี่คือ3เสาหลักที่จะค้ำจุนเรื่องราวของเราในวันนี้ครับโจโฉผู้กุมอำนาจเหนือจักรพรรดิเรามาเริ่มกันที่โจโฉกันก่อนเลยครับโจโฉเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านอย่างแท้จริงเขาเป็นทั้งนักการทหารผู้เก่งกาจนักยุทธศาสตร์ผู้ชาญฉลาดและยังเป็นนักปกครองที่เด็ดขาดอีกด้วยแต่บุคลิกของเขาก็ซับซ้อนครับบางคนมองว่าเขาเป็นคนโหดเหี้ยมไร้ปราณีแต่บางคนก็มองว่าเขาเป็นผู้ที่จำเป็นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดในยุคสมัยที่วุ่นวายโจโฉเริ่มต้นจากการเป็นขุนนางเล็กๆในราชสำนักฮั่นแต่ด้วยความสามารถและไหวพริบเขาก็สามารถรวบรวมกำลังพลและสร้างฐานอำนาจขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาคือการที่เขาสามารถเชิญจักรพรรดิเซี่ยนตี้ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกมาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของตนคุณผู้ฟังครับนี่คือการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดสุดๆเลยครับเพราะการที่เขากุมตัวจักรพรรดิไว้ได้ทำให้เขาสามารถใช้อำนาจของจักรพรรดิเพื่อออกคำสั่งแก่เหล่าขุนศึกได้ลองนึกภาพดูสิครับว่ามันทรงพลังขนาดไหนแม้จักรพรรดิจะไม่มีอำนาจที่แท้จริงแต่การมีพระองค์อยู่ภายใต้การควบคุมก็ทำให้โจโฉมีความชอบธรรมในการทำสงครามและขยายอำนาจนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โจโฉกลายเป็นขุนศึกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภาคเหนือของจีนในช่วงแรกโจโฉต้องเผชิญหน้ากับขุนศึกมากมายในภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ้วนเซี่ยวซึ่งเป็นขุนศึกที่ทรงอำนาจมากมีกำลังพลมหาศาลและควบคุมพื้นที่กว้างใหญ่
การต่อสู้ระหว่างโจโฉกับอ้วนเซี่ยวนั้นกินเวลานานหลายปีและมีจุดตัดสินที่สำคัญที่สุดคือยุทธการกัวต่อในปีคศ200ในยุทธการกัวต่อโจโฉมีกำลังพลน้อยกว่าอ้วนเซี่ยวหลายเท่าตัวแต่ด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาดการตัดสินใจที่เด็ดขาดและการใช้จังหวะที่เหมาะสมโจโฉก็สามารถเอาชนะอ้วนเซี่ยวได้อย่างเหลือเชื่อการพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อ้วนเซี่ยวอ่อนแอลงอย่างมากและในที่สุดโจโฉก็สามารถรวมภาคเหนือของจีนไว้ภายใต้การปกครองของตนได้สำเร็จนี่คือชัยชนะที่สำคัญที่สุดที่ทำให้โจโฉมีฐานอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดและพร้อมที่จะก้าวไปสู่การรวมแผ่นดินจีนทั้งหมดเล่าปี่ผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและอุดมการณ์มาทางฝั่งของเล่าปี่กันบ้างครับเล่าปี่นั้นแตกต่างจากโจโฉอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ได้มาจากตระกูลขุนนางใหญ่โตแต่เป็นชายผู้ถ่อมตนที่อ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่นสิ่งที่ทำให้เล่าปี่โดดเด่นคือคุณธรรมความเมตตาและความสามารถในการดึงดูดผู้คนที่มีความสามารถและยึดมั่นในอุดมการณ์เดียวกันให้มาร่วมงานกับเขาคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของเล่าปี่จะขาดสองพี่น้องร่วมสาบานไปไม่ได้เลยครับนั่นคือกวนอูผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญดุจเทพเจ้าสงครามและเตียวหุยผู้ห้าวหาญและซื่อตรงการสาบานเป็นพี่น้องในส่วนท้อของทั้ง3คนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนในช่วงแรกเล่าปี่ต้องร่อนเร่พเนจรไปทั่วไม่สามารถสร้างฐานอำนาจที่มั่นคงได้เขาต้องพึ่งพาขุนศึกคนอื่นและมักจะถูกโจโฉหรือขุนศึกคนอื่นรุกรานอยู่เสมอแต่เขาก็ไม่เคยท้อถอยและยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเล่าปี่คือการที่เขาได้พบกับจูกัดเหลียงหรือที่เรารู้จักกันในนามขงเบ้งครับขงเบ้งเป็นยอดนักปราชญ์นักยุทธศาสตร์และนักพยากรณ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาเล่าปี่ต้องเดินทางไปเชิญขงเบ้งถึง3 ครั้ง 3 คราหรือที่เรียกว่า3 ก๊กเยี่ยมกระท่อมกว่าที่ขงเบ้งจะยอมออกมาช่วยเหลือคุณผู้ฟังครับการที่เล่าปี่ไปเชิญขงเบ้งถึง3 ครั้งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความถ่อมตนและความเคารพต่อผู้มีความสามารถของเล่าปี่และเมื่อขงเบ้งยอมออกมาช่วยเขาก็ได้วางแผนหลงจงซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์อันชาญฉลาดที่จะช่วยให้เล่าปี่สามารถสร้างฐานอำนาจและแบ่งแยกแผ่นดินจีนออกเป็น3 ส่วนเพื่อต่อกรกับโจโฉได้แผนนี้คือหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การก่อตั้งจ๊กก๊กในภายหลังซุนกวนผู้ปกครองแดนใต้ผู้มั่นคงมาถึงคนที่3ของเราครับนั่นคือซุนกวนซุนกวนเป็นผู้ที่สืบทอดอำนาจมาจากบิดาซุนเกียนและพี่ชายซุนเซ็กผู้ซึ่งได้สร้างฐานอำนาจที่มั่นคงในดินแดนทางใต้ของจีนหรือที่เรียกว่ากังตังซุนกวนแตกต่างจากโจโฉและเล่าปี่ตรงที่เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์แต่เขาต้องรักษาและพัฒนาอาณาจักรที่บิดาและพี่ชายได้สร้างไว้ซุนกวนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีความสามารถในการเลือกใช้คนเก่งและที่สำคัญคือเขามีความเข้าใจในภูมิประเทศและจุดแข็งของดินแดนกังตังซึ่งก็คือกองทัพเรือที่แข็งแกร่งภายใต้การปกครองของซุนกวนดินแดนกังตังกลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งและมั่นคงเขาสามารถรักษาชายแดนจากการรุกรานของโจโฉและปกครองประชาชนได้อย่างสงบสุขซุนกวนเป็นผู้ปกครองที่ฉลาดและอดทนไม่รีบร้อนในการขยายอำนาจแต่เน้นการสร้างความแข็งแกร่งภายในยุทธการที่ผาแดงจุดเปลี่ยนชะตาแผ่นดินคุณผู้ฟังครับถ้าให้ผมเลือกเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในยุค3 ก๊กผมคงต้องยกให้ยุทธการที่ผาแดงครับยุทธการนี้เกิดขึ้นในปีคศ208และเป็นจุดเปลี่ยนชะตาของแผ่นดินจีนอย่างแท้จริงหลังจากโจโฉสามารถรวมภาคเหนือได้สำเร็จเขาก็เริ่มมีความทะเยอทะยานที่จะรวมแผ่นดินจีนทั้งหมดไว้ภายใต้การปกครองของตนเขานำทัพเรือและทหารจำนวนมหาศาลบางตำนานว่ามีถึง 800,000 คนลงใต้เพื่อโจมตีดินแดนกังตังของซุนกวนและหวังจะปราบปรามเล่าปี่ที่กำลังอ่อนแอในขณะนั้นด้วยสถานการณ์ในตอนนั้นดูเหมือนว่าโจโฉจะเหนือกว่าทุกฝ่าย
เล่าปีมีกำลังพลน้อยนิดและซุนกวนก็กำลังลังเลว่าจะยอมจำนนต่อโจโฉดีหรือไม่แต่ในที่สุดด้วยการชักจูงของจูกัดเหลียงที่เดินทางมาเจรจากับซุนกวนในนามของเล่าปีและจิวยี่แม่ทัพใหญ่ผู้เก่งกาจของซุนกวนทั้งสองฝ่ายก็ตัดสินใจจับมือเป็นพันธมิตรกันเพื่อต่อต้านโจโฉการรวมตัวกันของเล่าปีและซุนกวนในครั้งนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญอย่างยิ่งพวกเขามีทหารรวมกันเพียงไม่กี่หมื่นคนเทียบกับกองทัพอันมหาศาลของโจโฉในยุทธการที่ผาแดงจิวยี่และจูกัดเหลียงได้วางแผนกลศึกอันแยบยลพวกเขาใช้ประโยชน์จากสภาพภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศโจโฉได้นำเรือรบจำนวนมากมาผูกติดกันเพื่อลดอาการโคลงเคลงในแม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญจิวยี่และจูกัดเหลียงใช้แผนไฟเผาทัพเรือโดยการส่งเรือเล็กที่บรรทุกเชื้อเพลิงและเรือที่ผูกติดกันเป็นแพเข้าไปในกองเรือของโจโฉแล้วจุดไฟเผาคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับท้องฟ้าแดงฉานได้เปลวเพลินเรือรบนับพันลำถูกไฟไหม้กองทัพของโจโฉแตกพ่ายยับเยินนี่คือความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของโจโฉและเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพันธมิตรซุนกวนเล่าปีผลของยุทธการที่ผาแดงคือ 1. หยุดยั้งการรวมแผ่นดินของโจโฉโจโฉไม่สามารถรวมแผ่นดินจีนได้ในทันทีและต้องถอยทัพกลับไปภาคเหนือ 2. ยืนยันสถานะของซุนกวนและเล่าปีชัยชนะครั้งนี้ทำให้ซุนกวนสามารถรักษาดินแดนกังตังไว้ได้และเล่าปีก็มีโอกาสที่จะสร้างฐานอำนาจของตนเองในมณฑลเกงจิ๋วและเสฉวนในเวลาต่อมา 3. นำไปสู่การแบ่งแยกแผ่นดินเป็น3ก๊กอย่างแท้จริงยุทธการนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แผ่นดินจีนถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนอย่างชัดเจนการก่อตั้ง3ก๊กวุยจกง่อหลังจากยุทธการที่ผาแดงแผ่นดินจีนก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า3ก๊กอย่างเป็นทางการครับโดยมี3อาณาจักรหลักที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วงชิงความเป็นใหญ่ 1. วุยก๊กก่อตั้งโดยโจผีบุตรชายของโจโฉในปีคศ220หลังจากที่เขาบีบบังคับให้จักรพรรดิเซียนตี้สละราชสมบัติเมืองหลวงอยู่ที่ลกเอี้ยงวุยก๊กเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดใน3ก๊กมีดินแดนกว้างใหญ่ที่สุดมีประชากรมากที่สุดและมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในภาคเหนือของจีนโจโฉและโจผีให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตรและการวางระบบกฎหมายที่เข้มแข็งทำให้วุยก๊กมีความมั่นคงภายในสูงแม้โจโฉจะไม่ได้สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแต่เขาก็ได้วางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับวุยก๊กอย่างแท้จริง 2. จกก๊กก่อตั้งโดยเล่าปีในปีคศ221หลังจากที่โจผีสถาปนาวุยก๊กเล่าปีก็อ้างว่าตนเองเป็นผู้สืบทอดราชวงศ์ฮั่นที่ชอบธรรมและตั้งตนเป็นจักรพรรดิเมืองหลวงอยู่ที่เฉิงตูในมณฑลเสฉวนจกก๊กเป็นอาณาจักรที่เล็กที่สุดใน3ก๊กแต่มีขุนนางและแม่ทัพที่ซื่อสัตย์และเก่งกาจมากมายไม่ว่าจะเป็นขงแบ้งกวนอูเตียวหุยจู่ล่งและคนอื่นๆเล่าปีและขงแบ้งมีความฝันที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นให้กลับคืนมาดังเดิมซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญในการทำสงครามกับวุยก๊กแต่จกก๊กก็เผชิญกับความท้าทายมากมายทั้งขนาดของอาณาจักรที่เล็กกว่าและการที่ต้องทำสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุอุดมการณ์ 3. ง่อก๊กก่อตั้งโดยซุนกวนในปีคศ229หลังจากที่เขาสามารถรักษาดินแดนกังตังไว้ได้และเห็นว่าวุยก๊กและจกก๊กต่างก็สถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแล้วเมืองหลวงอยู่ที่เจี้ยนเย่ปัจจุบันคือนานกิงง่อก๊กเป็นอาณาจักรที่มั่นคงที่สุดในแง่ของการปกป้องด้วยแม่น้ำแยงซีเกียงเป็นปราการธรรมชาติและกองทัพเรือที่แข็งแกร่งทำให้วุยก๊กยากที่จะบุกโจมตีได้ซุนกวนเป็นผู้ปกครองที่ฉลาดและให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าขายและการเกษตรในดินแดนใต้ง่อก๊กเป็นอาณาจักรที่ดำรงอยู่ได้นานที่สุดใน3ก๊กการต่อสู้เพื่อความเป็นใหญ่กลนศึกและโศกนาฏกรรมเมื่อทั้ง3อาณาจักรก่อตั้งขึ้นแล้วการต่อสู้เพื่อความเป็นใหญ่ก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดนี่คือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยกลนศึกอันแยบยลการหักเหลี่ยมเฉือนคมและโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า
การเสียชีวิตของกวนอูและการแก้แค้นของเล่าปีคุณผู้ฟังครับเรื่องราวที่น่าเศร้าที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคสามก๊กคือการเสียชีวิตของกวนอูครับกวนอูซึ่งเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของเล่าปีได้รับมอบหมายให้ดูแลมณฑลเกงจิ๋วแต่ด้วยความประมาทและแผนการอันแยบยลของฝ่ายง่อก๊กโดยเฉพาะลิบองกวนอูก็ถูกจับตัวและถูกประหารชีวิตการเสียชีวิตของกวนอูสร้างความเสียใจอย่างสุดซึ้งให้กับเล่าปีผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและมิตรภาพตัดสินใจยกทัพใหญ่ไปโจมตีง่อก๊กเพื่อล้างแค้นให้กวนอูนี่คือยุทธการอีเหลงในปีค.ศ. 222แม้ขงเบ้งจะทัดทานแต่เล่าปีก็ยังคงยืนยันที่จะแก้แค้นผลลัพธ์คือเล่าปีพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อแม่ทัพลกสุนของง่อก๊กกองทัพจกก๊กถูกเผาทำลายและเล่าปีก็ต้องถอยทัพกลับไปและสิ้นพระชนในเวลาต่อมาคุณผู้ฟังครับนี่คือบทเรียนที่สำคัญว่าแม้แต่ผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมอย่างเล่าปีก็อาจจะพลาดพลั้งได้เมื่อถูกครอบงำด้วยอารมณ์ขงเบ้งกับการบุกเหนือหลังจากเล่าปีสิ้นพระชนขงเบ้งก็กลายเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในจกก๊กในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนเล่าเซียนโอรสของเล่าปีขงเบ้งยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นและตัดสินใจที่จะบุกเหนือเพื่อโจมตีหวี่ก๊กหลายครั้งการบุกเหนือของขงเบ้งนั้นเต็มไปด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาดเขาสามารถเอาชนะแม่ทัพของหวี่ก๊กได้หลายครั้งและยังได้ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆเพื่อสนับสนุนการทัพเช่นเกลียนไม้โค่นที่ใช้ในการลำเลียงเสบียงแต่การบุกเหนือของขงเบ้งก็ไม่ประสบความสำเร็จในการรวมแผ่นดินสาเหตุหลักๆคือความแตกต่างของกำลังพลหวี่ก๊กมีกำลังพลและทรัพยากรที่เหนือกว่าจกก๊กมากปัญหาการลำเลียงเสบียงการบุกเหนือผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากทำให้การลำเลียงเสบียงเป็นไปอย่างยากลำบากแม่ทัพผู้เก่งกาจของหวี่ก๊กโดยเฉพาะสุมาอี้ซึ่งเป็นยอดนักยุทธศาสตร์ของหวี่ก๊กสุมาอี้เป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อของขงเบ้งเขามักจะใช้กลยุทธ์ตั้งรับอย่างอดทนรอให้ขงเบ้งอ่อนล้าและเสบียงหมดในที่สุดขงเบ้งก็ล้มป่วยและเสียชีวิตระหว่างการบุกเหนือครั้งสุดท้ายการเสียชีวิตของขงเบ้งถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของจกก๊กและเป็นสัญญาณว่าอุดมการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นของเล่าปีนั้นยากที่จะเป็นจริงได้แล้วการรุกรานของหวี่ก๊กในขณะที่จกก๊กกำลังอ่อนแอลงหวี่ก๊กและง่อก๊กก็ยังคงทำสงครามกันอย่างต่อเนื่องหวี่ก๊กพยายามที่จะบุกง่อก๊กหลายครั้งแต่ด้วยความแข็งแกร่งของกองทัพเรือง่อก๊กและภูมิประเทศที่เป็นอุปสรรคทำให้หวี่ก๊กไม่สามารถเอาชนะง่อก๊กได้อย่างเด็ดขาดจุดจบของสามก๊กสู่ราชวงศ์จิ้นคุณผู้ฟังครับวงจรแห่งอำนาจและการเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าหวี่ก๊กจะเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ภายในหวี่ก๊กเองก็เริ่มมีปัญหาการผงาดขึ้นของตระกูลสุมาตระกูลสุมาซึ่งมีสุมาอี้เป็นผู้นำได้สั่งสมอำนาจและอิทธิพลในหวี่ก๊กมาอย่างยาวนานพวกเขามีความสามารถในการบริหารราชการและการทหารและค่อยๆแย่งชิงอำนาจจากตระกูลโจหลังจากสุมาอี้เสียชีวิตบุตรชายของเขาสุมาเจียวและสุมาสูก็ยังคงสืบทอดอำนาจต่อไปพวกเขาสามารถกำจัดอำนาจของตระกูลโจได้อย่างสมบูรณ์และควบคุมราชสำนักหวี่ก๊กไว้ได้ทั้งหมดการพิชิตจกก๊กและง่อก๊กในปีค.ศ. 263สุมาเจียวได้ส่งทัพไปโจมตีจกก๊กที่กำลังอ่อนแอลงด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาดของแม่ทัพแต่งง่ายจกก๊กก็พ่ายแพ้และล่มสลายลงเล่าเซียนจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจกก๊กยอมจำนนต่อหวี่ก๊กหลังจากนั้นไม่นานในปีค.ศ. 265สุมาเอียนบุตรชายของสุมาเจียวก็บีบบังคับให้จักรพรรดิองค์สุดท้ายของหวี่ก๊กสละราชสมบัติและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์จิ้นครับนี่คือการสิ้นสุดของหวี่ก๊กและในที่สุดในปีค.ศ. 280ราชวงศ์จิ้นภายใต้การนำของสุมาเอียนก็ได้ส่งทัพใหญ่ไปโจมตีง่อก๊กซึ่งอ่อนแอลงจากการปกครองที่ผิดพลาดของซุนโฮจักรพรรดิองค์สุดท้ายของง่อก๊กก็ไม่สามารถต้านทานได้และยอมจำนนในที่สุด
คุณผู้ฟังครับด้วยการล่มสลายของง่อก๊กแผ่นดินจีนที่เคยแตกแยกเป็น3ส่วนก็กลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งภายใต้ราชวงศ์จิ้นตะวันตกครับนี่คือการสิ้นสุดของยุค3ก๊กที่ยาวนานเกือบ60ปีมรดกที่ยุค3ก๊กทิ้งไว้ทำไมถึงยังคงเป็นที่จดจำคุณผู้ฟังครับแม้ยุค3ก๊กจะเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้นเมื่อเทียบกับราชวงศ์ฮั่นแต่ผลกระทบและมรดกที่ทิ้งไว้กลับยิ่งใหญ่และลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเรื่องราวของ3ก๊กไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมจีนที่ฝังรากลึกในจิตใจของผู้คนลองคิดดูสิครับว่าอะไรบ้างที่ยุค3ก๊กสร้างไว้และยังคงอยู่กับเราจนทุกวันนี้ 1. วรรณกรรมอมตะ3ก๊กฉบับนิยายนี่คือมรดกที่สำคัญที่สุดครับ3ก๊กฉบับนิยายที่เขียนโดยหลอกว่านจงในสมัยราชวงศ์หมิงได้นำเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของยุค3ก๊กมาเล่าใหม่ในรูปแบบของนวนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยตัวละครที่มีชีวิตชีวากลศึกที่ซับซ้อนมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ความรักความแค้นและโศกนาฏกรรมคุณผู้ฟังครับนิยาย3ก๊กไม่ได้เป็นแค่นิยายนะครับแต่มันคือตำราพิชัยสงครามที่สอนเรื่องกลยุทธ์การบริหารคนการอ่านใจคนและการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ยากลำบากมันถูกอ่านและศึกษาโดยนักการเมืองนักธุรกิจและนักการทหารมานับไม่ถ้วนอิทธิพลของนิยาย3ก๊กนั้นแผ่ขยายไปทั่วเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรือเวียดนามและแน่นอนว่าในประเทศไทยของเราก็ได้รับอิทธิพลอย่างมากเช่นกัน 3. ตัวละครที่กลายเป็นสัญลักษณ์ตัวละครใน3ก๊กไม่ว่าจะเป็นโจโฉสัญลักษณ์ของความเจ้าเล่ห์และเด็ดขาดเล่าปี่สัญลักษณ์ของความเมตตาและคุณธรรมขงเบ้งสัญลักษณ์ของความฉลาดและกลยุทธ์กวนอูสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และกล้าหาญจูลงสัญลักษณ์ของความภักดีและฝีมือการรบและอีกมากมายตัวละครเหล่านี้ได้กลายเป็นต้นแบบและสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมจีนและถูกนำไปอ้างอิงในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย 4. สุภาษิตและคำคมยุค3ก๊กได้ให้กำเนิดสุภาษิตและคำคมมากมายที่ยังคงใช้กันอยู่ในปัจจุบันเช่น3คนรวมใจเป็นภูเขาหมายถึงความสามัคคีรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งแม้จะไม่ได้มาจาก3ก๊กโดยตรงแต่หลักการนี้ถูกนำมาใช้อย่างเข้มข้นหรือแผนการของขงเบ้งหมายถึงแผนการที่แยบยล 5. แนวคิดเรื่องวีรบุรุษและโชคชะตายุค3ก๊กสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดที่ว่าวีรบุรุษสร้างสถานการณ์และสถานการณ์สร้างวีรบุรุษมันแสดงให้เห็นว่าในยามที่บ้านเมืองวุ่นวายผู้คนที่มีความสามารถและวิสัยทัศน์จะผงาดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาของประเทศในขณะเดียวกันก็ยังสะท้อนถึงแนวคิดเรื่องโชคชะตาและฟ้าลิขิตที่บางครั้งแม้จะพยายามเพียงใดก็ไม่อาจต้านทานชะตากรรมได้ 5. อิทธิพลต่อศิลปะและวัฒนธรรมเรื่องราว3ก๊กถูกนำไปสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพวาดงิ้วละครภาพยนตร์ซีรีส์และเกมทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงมีชีวิตชีวาและเข้าถึงผู้คนได้ทุกยุคสมัยคุณผู้ฟังครับแค่ลองคิดดูว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 1,800 ปีที่แล้วยังคงส่งอิทธิพลต่อความคิดการกระทำและความบันเทิงของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้มันน่าทึ่งไหมครับยุค3ก๊กเป็นมากกว่าแค่ประวัติศาสตร์แต่มันคือมหากาพย์ที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจของผู้คนบทสรุปมหากาพย์ที่ยังคมก้องกังวานตลอดระยะเวลาเกือบ60 ปียุค3ก๊กได้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของอำนาจการเมืองและมนุษย์เราได้เห็นการพังงาดขึ้นของโจโฉผู้ที่ใช้สติปัญญาและความเด็ดขาดในการรวมภาคเหนือเราได้เห็นการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของเล่าปี่ผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมและได้รับความช่วยเหลือจากยอดนักปราชญ์อย่างขงเบ้งเราได้เห็นความมั่นคงและวิสัยทัศน์ของซุนกวนผู้ปกครองดินแดนใต้เราได้เห็นยุทธการที่ยิ่งใหญ่อย่างผาแดงที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์และเราได้เห็นจุดจบของยุคสมัยที่นำไปสู่การรวมแผ่นดินอีกครั้งภายใต้ราชวงศ์จิ้นเรื่องราวของ3ก๊กสอนให้เราเห็นว่ากลยุทธ์และสติปัญญามีความสำคัญอย่างยิ่งในการเอาชนะคู่แข่ง
คุณธรรมและอุดมการณ์สามารถดึงดูดผู้คนและสร้างแรงบันดาลใจได้ ความสมดุลของอำนาจเมื่ออำนาจไม่สมดุลย่อมนำไปสู่ความขัดแย้งความภักดีและการหักหลังเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองเสมอมรดกทางวัฒนธรรมสามารถอยู่ยั่งยืนกว่าอาณาจักรคุณผู้ฟังครับหวังว่าเรื่องราวของสามก๊กที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของยุคสมัยนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับคุณคิดว่าใครคือวีรบุรุษที่แท้จริงในยุคสามก๊กกันแน่ครับโจโฉเล่าปีหรือซุนกวนหรืออาจจะเป็นตัวละครอื่นๆที่เราไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้ลองคิดดูเล่นๆนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตต้องขอลาไปก่อนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับในตอนหน้าผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกนั้นต้องรอติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆที่สนใจประวัติศาสตร์ได้ฟังกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ